สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กับพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นกระปุกพลาสติกเป็นกระปุกคุกกี้นะครับที่เราไม่ได้ใช้แล้วทีนี้จะนำตรงส่วนฝากลับมาใช้งานกันอีกครั้งครับดีกว่าทิ้งไปนะครับโอเคครับที่ตามชมนะครับผมจากกระปุกคุกกี้ครับผม